มาพูดคุยกับซามไทยแลนด์ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ Google บวกค่ะอย่าลืมกดติดตามเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะโอเคนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ก็คุยไม้ค่ะคุยไม้บำรุงแล้วก็ดูแลช่วยไม้ยังไงค่ะวันนี้เราก็ไปซื้อไปถือปุ๋ยที่ร้านขายต้นไม้มานะคะเพื่อเราอยากให้รากของมันขึ้นมาเยอะค่ะแล้วก็จะได้มันจะขึ้นมาดอกเยอะๆค่ะต้นไม้นี่เราปลูกนานนะแล้วก็วันนี้ก็แชร์เคล็ดลับว่าเดี๋ยวเราจะบอกให้วิธีการนะเวลาไปซื้อเราก็ต้องไปซื้อที่ร้านว่าปุ๋ยที่ใส่ให้กล้วยไม้ให้รากมันขึ้นมาเยอะเพราะตอนนี้เราต้องการให้รากมันขึ้นมาเยอะแล้วก็มันจะดูแลมันว่ามันก็ออกดอกมาสวยงามให้ทุกคนนะคะมันจะมีหลายพันธุ์เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยววันอื่นนะคะเราจะแนะนำให้ทุกคนรู้ว่าการทำให้มันขึ้นรากขึ้นมาดอกเร็วด้วยวิธีธรรมชาติด้วยนะคะตอนนี้เราก็ชิมเข้าไปเลยเอาไปทุกต้นนะคะต้นนี้เราก็เอาไม้ที่มันแห้งแล้วนะคะเราก็เอาให้มันอยู่ในเปลือกของต้นไม้ค่ะสวยมากค่ะนะคะเราก็จะเอาปล่อยในนี้แล้วก็มันจะมีเลยแต่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะที่หลังนะคะเราก็สอนวิธีการว่าเคล็ดลับที่ดีๆนะเวลาปลูกต้นกล้วยไม้ยังไงนะคะต้นกล้วยไม้เนี่ยมันต้องดูแลถูกวิธีนะคะถึงจะได้ดอกไม้สวยขึ้นมาแล้วก็เราก็ต้องฉีดน้ำให้มันนะคะแล้วก็ไม่คือเข้าไปมันจะได้สารอาหารในนี้มันจะได้รากมันจะได้ดูแล้วก็มันจะได้ติดตัวเร็วขึ้นนะคะต้องมาเร็วขึ้นแล้วก็มาซื้อมาทิ้งหนึ่งนะคะเราซื้อมาทิ้งหนึ่งใช้ได้ก็เยอะอยู่นะคะเป็น25ถุงเล็กๆเขาทำมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาก็ฆ่าเชื้อราอะไรเรียบร้อยนะคะไม่มันจะขึ้นเป็นโรคไข้กล้วยไม้เรานะคะไม่ใช้นานแล้วก็เลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราเปลี่ยนแล้วเชือกฟางนะคะแล้วก็มัดไว้จะให้ตรงนี้มันจะไม่ออกมามันจะไม่หลุดเวลาลมพัดอะไรมันจะไม่หลุดออกมานะคะเอาเชือกแล้วก็มัดไว้ค่ะทีนี้เหลืออีกนิดนึงแล้วก็เทลงมาเลย
มันลงมาไม่ได้อันนี้ก็เอาน้ำมานะคะแล้วก็ฉีดน้ำโอเคนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะแต่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ก็คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบก็กดไลค์ถ้าคุณถูกใจก็กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ